สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Walk หรือว่า DIY RC Plane by วัดบังเอิญนะครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับในการสร้างห้องนักบินสำหรับเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำเครื่องบินบังคับวิทยุเล่นเองหรือว่าคนที่ชอบทำโมเดลเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคง่ายๆกันเลยครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับผมจะสร้างโมนก่อนเลยคุณผู้ชมโมนคืออะไรโมนก็คือแม่พิมพ์หรือว่าแม่แบบของเรานั่นเองนะครับสิ่งที่หาง่ายที่สุดนะในการทำของผมเนี่ยผมจะใช้มะละกอคุณผู้ชมผมจะเหลามะละกอนะครับให้เป็นรูปทรงของกระจกครอบห้องนักบินเหลาให้ใกล้เคียงที่สุดเลยนะคุณผู้ชมนะวิธีการนะครับเราก็แค่ใช้มีดเหลาให้มันเป็นรูปทรงของห้องนักบินหรือว่ากระจกครอบห้องนักบินนะครับหลังจากนั้นนะครับให้นำไปขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบก่อนนะแล้วค่อยตามด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับพอเราทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมล้างน้ำด้วยนะคุณผู้ชมนะล้างให้เรียบเลยแล้วปล่อยให้แห้งนะครับหลังจากนั้นนะครับกระจกห้องนักบินที่เราจะใช้ทำเนี่ยเราจะใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดโค้กขวดเป๊ปซี่นะครับทำได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะเราก็เอาขวดเป๊ปซี่หรือขวดโค้กเนี่ยสวมเข้าไปนะครับแล้วเราก็เอาไปลนด้วยความร้อนนะความร้อนนะครับจะทำให้ขวดน้ำพลาสติกของเราเนี่ยรัดเข้าไปที่โมนนะครับแล้วมันจะเรียบเลยคุณผู้ชมถ้าโมนของเราหรือว่าแม่พิมพ์ของเราเรียบนะครับพอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้กระจกครอบห้องนักบินของเราแล้วคุณผู้ชมทีนี้แหละเราก็มาตัดใส่กันเลยนะครับวิธีการตัดนะครับก็ตัดยังไงก็ได้คุณผู้ชมให้มันเข้ารูปเข้าทรงของเครื่องบินบังคับของเรามากที่สุดนะครับและในการทำห้องนักบินนะครับคุณอยากใส่อะไรเข้าไปคุณใส่เลยนะไม่ว่าจะเป็นหุ่นนักบินนะครับหรือว่าตัวคอกพิทเองนะครับตัวคอกพิทที่เป็นหน้าจอตรงนี้นะครับผมไปปริ้นมาจากเว็บไซต์นะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมลองหาเลือกได้เลยนะครับมันจะมีรูปของคอกพิทอยู่นะครับลองเลือกให้เหมาะกับขนาดของเครื่องบินของเราแล้วกันนะคุณผู้ชมนะส่วนการใส่หุ่นนักบินนะครับคุณผู้ชมอยากใส่แบบไหนอยากเลือกแบบไหนคุณผู้ชมก็ใส่ให้มันเข้ากับเครื่องบินของเราได้เลยเราจะยึดด้วยปืนกาวก็ได้หรือยึดด้วยกาวร้อนก็ได้ทำยังไงก็ได้นะครับให้มันอยู่นะครับอยากใส่ออปชั่นเสริมอะไรก็ใส่เข้าไปเลยตามจินตนาการของเราเลยนะครับจะเห็นว่าผมก็ใส่ไปเรื่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเน้นให้มันเหมือนนะครับทีนี้นะครับในการติดตั้งกระจกนักบินนะเข้ากับเครื่องบินนะครับผมจะใช้กาวสองหน้าอย่างบางนะเป็นเทปกาวสองหน้าอย่างบางนะครับแล้วผมก็จะซอยให้มันบางลงเข้าไปอีกนะครับก็คือให้มันเป็นแถบเส้นเล็กๆก็พอแล้วคุณผู้ชมแล้วเราก็นำไปติดที่ลำตัวของเครื่องบินของเราเลยนะครับเราดูว่ากระจกห้องนักบินของเราเนี่ยมันจะยึดเกาะกับส่วนไหนนะครับเราก็เดินเทปกาวสองหน้าจนรอบเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอากระจกครอบห้องนักบินของเราเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับพยายามเล็งดีๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเอามือรูดมันหน่อยนะคุณผู้ชมนะเอามือรูดมันนิดนึงนะครับให้มันแนบสนิทเลยคุณผู้ชมหลังจากที่เราติดตั้งกระจกครอบห้องนักบินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็มาสู่ในขั้นตอนของการตกแต่งคุณผู้ชมการตกแต่งกระจกห้องนักบินของเรานะครับเราจะใช้สติกเกอร์นะคุณผู้ชมนะเวลาติดเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าโมเดลจริงของเขาเป็นแบบไหนเราก็แปะให้มันเข้ารูปเข้าทรงตามนั้นเลยนะครับทีนี้เนี่ยคุณจะเจอปัญหาเวลาคุณผู้ชมโค้งสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีรอยยับรอยย่นอะไรก็ตามคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับหรือว่าไดร์เป่าความร้อนเนี่ยค่อยๆไล่เป่านะครับจนสติกเกอร์มันคลายตัวนะครับแล้วมันจะเข้ารูปเข้าทรงของเราเลยคุณผู้ชม ท
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะตกแต่งด้วยการตัดขอบกระจกห้องนักบินกับเครื่องบินนะครับผมจะใช้ OPP เทปสีดำตัดซอยออกมาให้เล็กที่สุดเลยเท่าที่จะเล็กได้นะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็ค่อยๆเดินเส้นเลยเวลาเราเดินเส้นเนี่ยเราจะเดินเส้นตรงไหนการตัดขอบด้วย OPP เทปสีดำตรงนี้นะครับเราจะแปะตรงที่รอยต่อของสติกเกอร์ที่มันติดทับกันอยู่นะครับทำไมต้องติดตรงรอยทับพอดีก็เพราะว่าเพื่อสร้างความเนียนตานั่นเองคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะครับผมจะไม่แปะ OPP เทปสีดำตรงด้านบนสุดนะผมจะแปะแค่เฉพาะส่วนที่เป็นรอยต่อเท่านั้นนะครับเพื่อสร้างความเนียนตาคุณผู้ชมที่มันดูเนียนเนี่ยเพราะว่าเราปิดทับด้วย OPP เทปสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยจะดูเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันนะถ้าแปะด้านบนสุดเนี่ยเราจะเห็นรอยต่อของสติกเกอร์ที่เราเอามาปิดทับขอบนะครับเราแปะแบบนี้เนี่ยมันดูเนียนตากว่ากันเยอะเลยคุณผู้ชมนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการสร้างห้องนักบินของเครื่องบินบังคับวิทยุของเรานะคุณผู้ชมนะยังไงก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับการทำเครื่องบินบังคับเนี่ยมันต้องลองทำคุณผู้ชมทุกลำที่ผมทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกลำผลงานต้องออกมาดีนะครับผมไม่เคยรู้หรอกครับว่าผมทำเครื่องบินออกมาแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะออกมาดีแค่ไหนนะแต่ว่าในขณะทำเนี่ยเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับอย่าคิดว่าผมจะต้องทำเครื่องบินสวยทุกลำนะทุกครั้งที่ผมทำเนี่ยผมไม่เคยมั่นใจเลยว่ามันต้องสวยแต่เราทำให้ดีที่สุดเนี่ยสุดท้ายมันจะออกมาดีเองนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับมีอะไรก็ถามได้นะเดี๋ยวจะมาตอบอย่างละเอียดแล้วกันแล้วอีกหลายๆคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้ทีละคนแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ